colons หรือเครื่องหมายมหภาพคู่หรืออีกชื่อหนึ่งคือทวิภาคค่ะ colon ทำหน้าที่แบ่งประโยค2ประโยคออกจากกันโดยประโยคที่ตามหลัง colon ต้องอธิบายถึงประโยคที่อยู่ข้างหน้า colon ประโยคที่2ที่ตามหลัง colon นั้นนอกจากจะอธิบายประโยคที่มาข้างหน้าแล้วยังต้องให้ความชัดเจนหรือยกตัวอย่างขยายความประโยคข้างหน้าเพิ่มเติมอีกด้วยโคลอนยังใช้นำหน้าลิสต์รายการยาวๆที่ทำเป็น bullet point หรือเป็นหัวข้อนะคะข้อควรระวังคือห้ามใช้โคลอนตามหลัง linking verbs และวลีที่ลงท้ายด้วยคำบุพบทค่ะมาดูตัวอย่างค่ะ According to Myers-Briggs Type Indicator there are 4 dimensions of personality types extroversion and introversion sensing and intuition thinking and feeling and judging and perceiving โคลอนที่ใช้ขั้นประโยคในตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าวลีทั้ง4ช่วงที่ตามมาซึ่งถูกขั้นด้วยเซมิโคลอนเป็นส่วนประกอบของประโยคแรกที่พูดถึงแบบประเมินบุคลิกภาพ Myers-Briggs 4 มิติที่มาข้างหน้าโคลอนค่ะ quotation marks คืออัญญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนั่นเองค่ะมีหน้าที่แสดงบทคำพูดแสดงสารที่สื่อตรงจากผู้พูดรวมถึงการสื่อข้อความที่ต้องการจะเน้นโดยเฉพาะข้อความที่ผู้วิจัยดึงมาจากแหล่งข้อมูลต้นฉบับโดยตรงนะคะโดยข้อมูลในสารนี้จะอยู่ระหว่างเครื่องหมายคำพูดปิดหัวและปิดท้ายคำพูดเครื่องหมายคำพูดนี้มาเป็นคู่นะคะตัวอย่างแรกค่ะ Think about the 5 senses when you write said the senior mentor เราจะทราบว่าที่ปรึกษาผู้ใหญ่เป็นคนกล่าวประโยคนี้ค่ะส่วนตัวอย่างที่2เป็นการถอดความมาโดยตรงจากคำพูดตัวละครที่ชื่อจอร์จซึ่งเป็นผลงานประพันธ์ของวิลเลียมเชกสเปียร์เรื่อง As You Like It All the world's a stage and all the men and women merely players Italic หรือการใช้อักษรตัวเอียงเราจะใช้อักษรตัวเอียงเพื่อแยกหรือบ่งชี้ชื่อเฉพาะออกจากเนื้อความปกติเช่นชื่อหนังสือชื่อนิตยสารชื่อหนังสือพิมพ์ชื่อภาพยนตร์ชื่อยานอวกาศหรือชื่อภาพวาดเป็นต้นค่ะ Ellipsis หรือจุดไข่ปลาจุดไข่ปลา3จุดถูกนำมาใช้ในงานเขียนเพื่อละข้อมูลที่ไม่มีความสำคัญบางอย่างไว้โดยเฉพาะเมื่อผู้เขียนต้องดึงข้อมูลจากที่อื่นมาใช้ในงานเขียนของตนนอกจากนี้แล้วจุดไข่ปลา3จุดนี้ยังสามารถใช้บ่งบอกถึงข้อความที่มาข้างหน้าว่ายังมีการดำเนินต่อไปยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยกตัวอย่างเช่น In Einstein case ... one obvious answer would be that with his mathematical gifts he took after his father and with his love of music he took after his motherตัวอย่างข้อนี้ผู้เขียนดึงข้อมูลจากที่อื่นมาใช้และละข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องที่ต้องการจะเน้นไว้ด้วยจุดไข่ปลา3จุดค่ะตัวอย่างอีกข้อเป็นการใช้ ellipsis เพื่อแสดงถึงการกระทำที่ยังดำเนินต่อไปในลักษณะเดียวกันสิ่งที่ละเอาไว้ของข้อความนี้ก็คือการนับถอยหลังของการปล่อยยานอวกาศอพอลโล 13ที่ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าคือ5 4 3 2 1 take off hyphen หรือเครื่องหมายยัตติพังคือขีดสั้นที่ใช้ขั้นคำขั้นพยางค์และยังสามารถใช้เชื่อมนามเฉพาะบางคำหรือไว้ขั้นคำเพื่อการอ่านผิดและเข้าใจผิดได้ค่ะตัวอย่างเช่น father-in-law พ่อตา well-being ความเป็นอยู่ที่ดีheavy duty boots รองเท้าบูทที่ใช้สำหรับการทำงานหนักสมบุกสมบัน ex-colleague อดีตเพื่อนร่วมงาน anti-aging medicine ยาที่ใช้ต่อต้านริ้วรอยชะลออายุ the university co-op ร้านสหกรณ์ของมหาวิทยาลัยผู้เรียนควรสังเกตคำศัพท์ที่มากับไฮเฟนเหล่านี้นะคะเราสามารถแตกคำศัพท์หน้าตาใกล้เคียงกันได้หลายๆคำเลยค่ะDuchess หรือเครื่องหมายยัตติภาค
มีลักษณะเป็นขีดขั้นที่ยาวกว่าไฮเฟนค่ะใช้เพื่อยกตัวอย่างเพิ่มเติมหรือแสดงรายละเอียดของสิ่งที่กล่าวมาในข้อความข้างต้นและเป็นการเน้นหรือขัดจังหวะความคิดผู้อ่านเพื่อให้เห็นข้อความที่จะอธิบายเพิ่มนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อใช้เพื่อยกตัวอย่าง dashes จะเป็นเครื่องหมายที่ใช้ในงานเขียนแบบไม่เป็นทางการส่วนการใช้โคลอนที่นำหน้าข้อความตัวอย่างจะใช้กับงานเขียนที่เป็นทางการมากกว่านะคะและข้อความที่ใช้อธิบายนี้จะใส่ตามหลัง dashes คู่หรือระหว่าง dashes ที่ใส่ปิดหัวปิดท้ายข้อความก็ได้ค่ะมาดูตัวอย่างนะคะ She refused to accept this truth, the inevitable truth, as it then seemed, that I was beyond cure, beyond saving, even beyond hope. ตัวอย่างนี้ต้องการเน้นและขัดจังหวะการอ่านของผู้อ่านโดยอธิบายความเพิ่มว่าความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นั้น the inevitable truth ขยายความด้วย as it then seemed มีความหมายว่าซึ่งณวันนั้นยังยอมรับไม่ได้อยู่ผู้เขียนมีนัยแฝงว่าแต่วันนี้พอยอมรับได้บ้างแล้วว่าฉันมันคงจะเกินเยียวยาเกินกว่าที่จะช่วยเหลือได้และคงเกินความคาดหวังใดๆ parenthesis นักขลิขิตหรือวงเล็บใช้เมื่อผู้เขียนต้องการให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากข้อมูลหลักที่ได้กล่าวไปข้างหน้าแล้วเช่นตัวอย่างข้อแรก The Test of English for International Communication ที่ทุกคนจะเรียกและคุ้นเคยกับ acronyms และข้อสอบภาษาอังกฤษ TOEIC มากกว่าเราสามารถนำอักษรย่อหรือ acronyms มาวางไว้ในวงเล็บนะคะตัวอย่างที่ 2 Washington Irving 1783 to 1859 เครื่องหมายวงเล็บนี้ยังใช้เพื่อเน้นปีคริสตศักราชที่วอชิงตัน Irving มีชีวิตอยู่และตัวอย่างที่ 3 Bloom's Taxonomy การจำแนกพฤติกรรมการเรียนรู้ตามทฤษฎีของเบนจามิน บลูมถูกแบ่งออกเป็น 6 ระดับซึ่งเราก็สามารถนำตัวเลขไปใส่ไว้ในวงเล็บได้ดังนี้เช่นกันค่ะ brackets หรือภาษาไทยของเราก็ยังเรียกว่าวงเล็บหรือปีกกาค่ะ brackets กับ parenthesis คล้ายกันมากแต่ไม่สามารถทดแทนกันได้นะคะเราจะใช้ brackets เมื่อต้องการให้ข้อมูลและคำอธิบายเพิ่มในประโยคที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเช่นในประโยคตัวอย่างเราจะเห็นการใช้ brackets ในประโยคที่มีเครื่องหมายคำพูดอีกทีค่ะ